สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Before the Apple Lover ช่องสำหรับผู้ที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ สวัสดีครับ สำหรับหัวข้อ using elf if เป้าหมายของหัวข้อนี้นะครับ เขาก็จะให้เราใช้ if และ elf if เพื่อสลับสวิตช์หรือรวบรวมอัญมณีนะครับ เราจะเห็นว่าสวิตช์และอัญมณีเนี่ยจะปรากฏขึ้นแบบสุ่มนะครับ ลองคิดว่าเราจะทำการสลับสวิตช์หรือรวบรวมอัญมณีโดยใช้ if statement เพื่อตรวจสอบเงื่อนไขที่เป็นไปได้แล้วก็ใช้ else if เพื่อตรวจสอบอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับจากตัวอย่างนี้นะครับเขาก็จะยกตัวอย่างว่าเราสามารถทำการตรวจสอบโดยใช้เงื่อนไข is on close switch นะครับตรวจสอบว่าตอนนี้เรายืนอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่หรือเปล่านะครับกับอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือ is on gem นะครับก็คือเราอยู่บนอัญมณีหรือเปล่านะครับถ้าสมมติว่าเราอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่นะครับก็ให้เราทำการเปิดสวิตช์นะครับคราวนี้เราลองมาดูว่าเราจะทำการเขียนโค้ดได้ยังไงนะครับเราก็จะใช้ if ในการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับจากตัวอย่างที่เขาให้มานะครับเราสามารถตรวจสอบเงื่อนไขทำการตรวจสอบเงื่อนไขว่าเราอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่หรือเปล่านะครับหากเงื่อนไขนี้เป็นจริงนะครับเราก็จะทำการสลับสวิตช์โดยใช้คำสั่ง toggle switch นะครับคราวนี้จากโลกปริศนาเนี่ยเราจะพบว่าเราจะมีวัตถุอยู่2ชนิดด้วยกันก็คือสวิตช์กับอัญมณีนะครับเงื่อนไขแรกเราทำการตรวจสอบไปแล้วว่าเราอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่หรือเปล่านะครับดังนั้นเงื่อนไขต่อไปเราต้องทำการตรวจสอบว่าเราอยู่บนอัญมณีหรือเปล่านะครับโดยใช้คำสั่ง is on gem ในการตรวจสอบนะครับหากเราอยู่บนอัญมณีก็ให้เราทำการเก็บอัญมณีโดยใช้คำสั่ง collect gem นะครับจากนั้นหากเราไม่ได้อยู่บนอัญมณีหรือเราไม่ได้อยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่นะครับเราก็จะทำการเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับโดยใช้คำสั่ง move forward นะครับนี่คือการตรวจสอบในแต่ละช่องนะครับจากโลกปริศนาเราจะเห็นว่าเราจะมีช่องอยู่ทั้งหมด3ช่องก็คือช่องที่ไบต์ยืนอยู่ณปัจจุบันเป็นช่องที่1แล้วก็นี่เป็นช่องที่2แล้วก็เป็นช่องที่3นะครับแต่อัญมณีแล้วก็สวิตช์เนี่ยเขาจะทำการสุ่มนะครับอาจจะไม่ได้อยู่ในรูปนี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นอัญมณีทั้ง2ช่องหรือสวิตช์ทั้ง2ช่องหรืออัญมณีก่อนแล้วก็ค่อยเป็นสวิตช์นะครับแล้วแต่การสุ่มขึ้นมานะครับดังนั้นตอนนี้เราทำการเขียนโค้ดเพื่อการทำการตรวจสอบแล้วนะครับนี่คือเราทำการตรวจสอบ1ช่องนะครับถ้าเราทำการตรวจสอบทั้ง3ช่องเราก็ใช้ความรู้จากบทก่อนหน้านี้มาช่วยนะครับก็คือการใช้ for loop นั่นเองนะครับเราจะเห็นว่าเราจะมีแผ่นกระเบื้องอยู่3แผ่นเพราะนั้นเราก็ต้องทำการตรวจสอบเงื่อนไขเนี่ย3ครั้งโดยการใช้ for loop เข้ามาช่วยนะครับคราวนี้เราลองมารันโค้ดนะครับเพื่อดูผลลัพธ์กันคราวนี้บางคนอาจจะมีคำถามนะครับว่าเราต้องเขียนเงื่อนไขในรูปแบบ if else อย่างนี้เสมอหรือเปล่านะครับ
ก็ไม่เสมอไปนะครับขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนะครับจากโค้ดที่เราเขียนเนี่ยเราจะสังเกตว่าถ้าเราเช็คเงื่อนไข if is on close switch นะครับถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริงก็คือเรายืนอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่นะครับเราก็จะทำการสลับสวิตช์แต่ถ้าเงื่อนไขนี้ไม่เป็นจริงนะครับก็คือมาที่ else เราก็จะมาตรวจสอบถัดไปว่าเราอยู่บนอัญมณีหรือเปล่านะครับถ้าเราอยู่บนอัญมณีเราก็ทำการเก็บอัญมณีนะครับถ้าไม่เข้าเงื่อนไขใดๆเลยนะครับเราก็จะทำการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า1ช่อง move forward แบบนี้นะครับหรือเราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมแบบไม่มี else if ก็ได้นะครับเราสามารถเขียนโปรแกรมแบบนี้ก็ได้ก็คือเมื่อเข้ามาในลูปนี้นะครับก็ทำการเช็คเงื่อนไขถ้าเราอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่ก็ให้เราทำการสลับสวิตช์ถัดไปก็ทำการเช็คว่าเราอยู่บนอัญมณีหรือเปล่าถ้าอยู่บนอัญมณีก็ทำการเก็บอัญมณีนะครับถามว่าการเขียนแบบนี้นะครับใช้การเช็ค if 2 ครั้งกับใช้ else if เนี่ยได้ผลเหมือนกันหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือได้ผลเหมือนกันครับเดี๋ยวเราจะมาทำการรันโค้ดดูผลลัพธ์กันนะครับเราจะพบว่าการเขียนโปรแกรมด้วยเงื่อนไข if 2 ครั้งแบบนี้นะครับกับการเขียนโปรแกรม if แล้วก็ใช้ else if จะได้ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือในกรณีที่เราใช้ if 2 ครั้งแบบนี้นะครับโปรแกรมจะทำการเช็คเงื่อนไขทั้ง2 ครั้งนี้เสมอนะครับสมมุติว่าเราจะมีการเช็คเงื่อนไขทั้งหมด10 เงื่อนไขนะครับหากเราใช้ ifแยกแบบนี้นะครับโปรแกรมจะทำการเช็คทั้ง10 เงื่อนไขนะครับแต่กรณีที่เราใช้ if แล้วก็ else if นะครับเมื่อไหร่ที่เงื่อนไขนี้เป็นจริงนะครับโปรแกรมก็จะไม่ทำการเช็คเงื่อนไขอื่นนะครับเช่นสมมติเราใช้ if แล้วก็ else if ไปเรื่อยๆ10 คำสั่งแต่เงื่อนไขที่เป็นจริงคือเงื่อนไขที่1นะครับดังนั้นพอเข้าเงื่อนไขที่1เสร็จแล้วทำเงื่อนไขที่1นะครับก็จะไม่ทำเงื่อนไขถัดไปเลยแล้วก็จะออกจากลูปนี้ไปเลยนะครับก็คือจะไปรันคำสั่ง move forward ไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ if แยกแบบนี้นะครับโปรแกรมก็จะทำการเช็คทั้ง10 เงื่อนไขแม้ว่าจะพบเงื่อนไขที่เป็นจริงแล้วก็ตามนะครับดังนั้นในกรณีนี้การเช็ค10 เงื่อนไขเนี่ยจะทำให้โปรแกรมทำงานช้ากว่าการใช้ if else นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อ using else if การเขียนโปรแกรมไม่ยากเลยใช่ไหมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือข้อแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ